ค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามด้วยจ้ะฝากกด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปจ้า